สวัสดีครับครั้งแรกกับการกินอาหารทะเลด้วยครับเรามาชิมดูนะครับครั้งแรกกับการกินเรามาชิมดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับหอยที่สวีเดนนี่เราก็จะมีหอยนางรมยักษ์นะครับหอยของเราก็จะมีปูนะครับมี lobster ครับลัสกาแล้วก็จะมีหมึกสายด้วยนะครับเดี๋ยวเรามากินกันเลยสับหลายหอยตัวใหญ่มากมันจะกินหมดหรือเปล่าต้องใช้2 คำนะครับฟินแน่เนี่ยนะเดี๋ยวเรามาราดน้ำจิ้มกันดีกว่าหวานอร่อยมากคำที่2ครับเด็กจะลืมอร่อยมากเลยอร่อยมากฟินจริงฟินลองมาดูเนื้อปูอลาสก้ากันนะครับโอ้เนื้อแน่นแน่นมากกินไปอลาสก้าหวานมากสำคัญไม่มาเลยก็มาชิมนะไม่อยากจะกลืนนะเดี๋ยวมาลองกั้งกันตัวเล็กๆแต่หวานมากจิ้มมันไปดูนะ
หือหวานมากเพื่อนๆเนื้อแน่นหยุดไม่ได้